ชุบศรหรือพระที่นั่งเย็นสันนิษฐานว่าสมเด็จพระนารายมหาราชทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นกลางเกาะทะเลชุบศรก่อนพุทธศักราช 2228 เพื่อใช้เป็นที่ประทับพักผ่อนพระราชอิริยาบถในคราวเสด็จประพาสป่าและใช้เป็นสถานที่ต้อนรับพระราชอัคคันตุกะชาวฝรั่งเศสในพุทธศักราช 2228 อีกด้วยครั้งนั้นชาวฝรั่งเศสได้บันทึกไว้ว่าพระตำหนักทะเลชุบศรเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสามารถมองฟ้าได้ทุกด้านและมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับติดตั้งเครื่องมือดาราศาสตร์จากการศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ก็พบว่าเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2228 สมเด็จพระนารายมหาราชทรงโปรดให้บาทหลวงคณะเยซูอิตชาวฝรั่งเศสเข้าเฝ้าเพื่อตั้งกล้องโทรทัศน์ทอดพระเนตรการเกิดจันทรุปราคาณตำหนักทะเลชุบศรแห่งนี้ต่อมาวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2231 สมเด็จพระนารายมหาราชพร้อมคณะบาทหลวงเยซูอิตและขุนนางฝ่ายไทยได้ร่วมกันสังเกตปรากฏการณ์สุริยุปราคาซึ่งภาพเหตุการณ์ครั้งนั้นจิตรกรชาวฝรั่งเศสได้วาดภาพสีน้ำไว้ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติฝรั่งเศสปัจจุบันเหลือเพียงส่วนของผนังและกำแพงเท่านั้นจากหลักฐานที่เหลืออยู่จะเห็นว่าพระที่นั่งองค์นี้มีเพียงชั้นเดียวก่ออิฐถือปูนทรงสูงน่าเสียดายที่ส่วนอื่นๆของพระที่นั่งพังทลายลงจนหมดส่วนของพื้นที่โดยรอบมีอาคารก่ออิฐขนาดเล็กหลายหลังตั้งเรียงรายอยู่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่พักทหารและโรงช้างพระตำหนักทะเลชุบศรนับเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะถือเป็นสถานที่แห่งแรกของสยามที่มีการศึกษาดาราศาสตร์ซึ่งเป็นวิทยาการอันก้าวหน้าในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายมหาราช